ช่วงนี้ผมพยายามเตือนตัวเองตลอดเลยครับว่ารู้ตัวนะรู้ตัวนะแต่บางทีมันเหมือนแค่คิดได้มากกว่ารู้จริงๆคือรู้ว่าต้องรู้แต่ใจมันไม่รู้จริงๆอะครับอันนี้เจอกันเยอะค่ะเพราะสิ่งนั้นคือสติจากความจำคือจิตที่จำว่าเราต้องมีสติแต่ยังไม่ได้มีสติจริงต่างกันตรงที่สติแท้จะเกิดเองเมื่อจิตตื่นอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องมีคำบอกไม่ต้องพยายามเตือนเลย งั้นแปลว่าสติจริงๆมันเกิดเองไม่ได้เกิดจากความตั้งใจเหรอครับใช่ค่ะมันเกิดจากความพร้อมของจิตที่ไม่เผลอและไม่เพ่งเหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำเห็นน้ำไหลไปเรื่อยๆเราแค่เห็นโดยไม่ต้องบอกตัวเองว่าดูอยู่นะดูอยู่นะแต่รู้ได้เองว่าน้ำกำลังไหลอยู่แบบนั้นแหละคือสติแท้ ชัดเลยครับแต่พอเราภาวนาไปจริงๆมันยากนะครับบางทีก็รู้ตัวแต่เหมือนต้องพยายามจับไว้กลัวจะเผลออันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนพระอานนท์ไว้เมื่อครั้งที่พระอานนท์ทูลว่าสติเป็นของง่ายแต่ทรงตรัสตอบว่าอย่าพูดอย่างนั้นอานนท์การมีสติจริงเป็นของยากยิ่งเพราะสติที่แท้ไม่ใช่การจำว่าต้องรู้แต่เป็นการรู้โดยไม่แทรกจิตต้องคลายความอยากรู้จึงจะรู้ได้จริงเหมือนต้องปล่อยก่อนถึงจะเห็นได้ชัดขึ้นใช่ค่ะสติที่เกิดจากการจำเหมือนเอาไฟฉายไปส่องสิ่งต่างๆแต่สติที่แท้เหมือนพระอาทิตย์ส่องโดยไม่ตั้งใจแสงมันมีอยู่แล้วแค่จิตไม่ไปบังแสงนั้นด้วยความอยากหรือความเกรงเข้าใจเลยครับตอนนี้เห็นเลยว่าที่ผ่านมาเราพยายามรู้ให้มากแต่ลืมรู้ให้เป็นนั่นแหละค่ะจุดเริ่มของสติแท้เมื่อรู้โดยไม่ต้องพยายามรู้จิตจะค่อยๆเบาและเริ่มเห็นธรรมชาติของมันเองงั้นตอนหน้าเรามาคุยกันเรื่องรู้โดยไม่เพ่งดีกว่าครับเพราะบางทีรู้ตัวก็ยังเผลอเกรงอยู่ดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ